ปี4ปี5นี่น่าจะเป็นปีที่แทบจะเรียกว่าทุกเพศทุกวัยรู้จักเราวอกกลายเป็นชื่อของผมไปแล้วสักพักมีแฟนคลับส่งจดหมายมาว่าขอโทษนะคะลูกติดเป็นต่อมากไปไกลจนถึงขั้นว่าเริ่มมีเด็กชื่อเป็นต่อชื่อพอใจปีนี้มัน20พอดีใช่ปะ20 ปีครับนานเนอะใช่ครับตั้งแต่ยุค Exact ครับคือเราทำลายเรคคอร์ดหมดแล้วความยากคือการรักษาชีวิตของตัวละครเหล่านี้ให้มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่ให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาให้เขาเจอทุกอย่างที่คนดูเจอให้เขาอยู่ในฐานะเพื่อนของคนดูที่เหมือนเปิดหน้าต่างออกไปแล้วเป็นเพื่อนบ้านทำไมต้องมีอาชีพเป็น AE ครับสำหรับเป็นต่อแต่ละตอนนะครับพี่ครับพี่ไปหาพริตตี้มาใช่ สักกลินดาวร้ายเนี่ยก็เกิดขึ้นจากว่าอันนี้มันมายังไงวะพี่ขั้นเทพจะกลับมาไหมครับฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวผมตามอยู่ใน follow IG ของพี่เกลืออ๋อครับแล้วผมก็จะแบบเห็นพี่เกลือไปทำฟาร์มใช่ฮะใช่อยู่ที่ไหนครับพี่เกลืออุดรครับคือบ้านเกิดครับบ้านเกิดตั้งใจยังไงฮะไอการทำฟาร์มตั้งใจว่ามันจะเป็นที่เกษียณครับคือคิดว่ากรุงเทพไม่เหมาะกับคนแก่คือรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอช่วงโควิดที่ผ่านมาแบบมันบอกอะไรหลายอย่างอ่ะครับคือการใช้ชีวิตแบบคนเมืองมากๆจริงๆโดยที่ไม่ได้พึ่งพาตัวเองจริงๆอ่ะมันไม่ยั่งยืนแล้วมันรู้สึกไม่ได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยกับการที่พอเราไปทำการเกษตรอ่ะมันให้อิสระที่แท้จริงกับเราแล้วก็มันให้ความมั่นคงจริงๆในแบบที่ว่าถ้าคุณสามารถอยู่กับเกษตรได้อ่ะคุณจะรู้ว่าเงินอาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันสำคัญในชีวิตอีกต่อไปมันปรับ mindset ยากไหมครับหมายถึงว่าพอเราคิดแบบนี้ได้แล้วเราจะต้องปรับ mindset ในการลงไปเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างกับมันจริงๆคือถ้าเรื่องการเกษตรก็คือการปรับใหม่หมดเลยเราบางสายนิเทศศาสตร์ใช่ไหมฮะก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการเกษตรซึ่งพี่เกิดไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลยครับแต่ก่อนปลูกต้นไม้ไม่เคยปลูกเลยครับแต่พอเริ่มนี่ผมเห็นพี่ไปดำนากันแล้วนะใช่ครับ พอเราเริ่มรู้สึกผมเป็นคนที่พออยากรู้อะไรอ่ะเราก็จะดำดิ่งเลยอ่ะดำดิ่งแบบว่าลงไปเรียนลงไปดูลงไปทำอะไรเงี้ยเขามีทฤษฎียังไงอะไรเงี้ยคือเราสงสัยว่าทำไมแบบเกษตรกรมันไม่ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราปลูกอะไรแล้วมันแบบเราก็ปลูกเก่งนะเราประเทศเราปลูกเก่งนะทำไมประเทศเราปลูกเก่งแต่เกษตรกรเราไม่รวยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เริ่มไปดูญี่ปุ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นเกษตรกรเที่ยวญี่ปุ่นคือไปดูวิธีคิดเขาวิธีการเกษตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เริ่มค้นพบว่าอ๋อเราอะที่ดินเราเยอะเกินเรามีทุกอย่างพร้อมเกินเราเลยปลูกเกษตรเชิงปริมาณแต่เราไม่ได้ปลูกเกษตรเชิงคุณภาพในขณะที่ญี่ปุ่นน่ะเขาปลูกเกษตรเชิงคุณภาพฉะนั้น1มันจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นที่จะทำการเกษตรใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือการเกษตรที่มีเงินเยอะคนระดับปานกลางก็สามารถทำได้เหมือนอย่างแบบผมไปฟาร์มเมลอนอย่างเงี้ยตอนแรกเขาบอกเป็นฟาร์มผมคิดว่าโหแม่งถ้าคนไทยอ่ะเราคิดว่ามึงต้องต่ำ 4-5 ไร่วะเอา10 ไร่อะ10 ไร่อะเมลอนอะไรอย่างเงี้ยขนาดย่อมๆด้วยนะสำหรับบ้านเราสรุปไปถึงแบบแม่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอ่ะบ้านจัดสรรแล้วมันเช่าที่นึงของบ้านจัดสรรอ่ะแปลงเล็กๆเป็นที่เปล่าอย่างนั้นอ่ะแล้วมันทำโรงเรือน5โรงเรือนแต่เป็น1ฟาร์มแต่เมลอนมันขายลูกละ 2,000 กว่าลูกละ2 กว่าบาทนะฮะ 2,000 กว่าบาทใช่แล้วผมก็ถามว่าคุณขายอย่างนี้ได้ยังไงเขาบอกว่าคุณไม่ได้ขายแค่เมลอนน่ะคุณขายวิธีคิดของคุณวิธีการของคุณการคัดเลือกพันธุ์วิธีการปลูกคุณคิดมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเจ้าแรกๆเลยมั้งฮะที่เริ่มปลูกเมลอนแบบที่ปลูก1ต้นพอมีลูกอื่นเขาเด็ดทิ้งหมดเอาลูกเดียวที่ดีที่สุดแล้วพอได้ลูกนั้นเสร็จเขาล้มต้นนั้นทิ้งปลูกใหม่เพราะถือว่าต้นนั้นไม่เวอร์จินอีกต่อไปคือไม่สามารถให้สารอาหารที่สมบูรณ์เต็มที่ได้ไม่สามารถจะออกลูกที่มีคุณภาพออกมาได้อีกแล้วใช่แล้วเขาก็เอาเวลอนของเขาเนี่ยพอปลูกเสร็จเขาเอามาวัดค่าความหวานมาวัดสารอาหารเข้าแลบให้เพื่อยืนยันให้คนซื้อเนี่ยเข้าใจว่าทำไมคุณต้องจ่ายเงิน 2,000 กว่าบาทซื้อเมลอนลูกนึงวะมันไม่ต้องไปเคาะป๊อกๆอยู่ตามตลาดใช่เชื่อได้เลยแล้วมันเป็นเมลอนที่กลายเป็นว่าเขาเอาไปขายนี่แบบพอเวลาคนเอาไปให้มันคือของขวัญปีใหม่ฝากผู้ใหญ่อะ
อย่างเงี้ยมันไฮเอ็นเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือการเกษตรนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบน้ำปลาอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเข้าไปทำคือเขามากินน้ำปลาบ้านเราแล้วเขาชอบครับเขาเลยเอาไปเทสน้ำปลาว่าเฮ้ยแล้วน้ำปลาที่ดีที่สุดคืออะไรเขาเริ่มถามคำถามจนมันทำขายน้ำปลาขวดละ10,000นะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับน้ำปลาขวดละ10,000มันใส่ในกล่องไม้แบบเหมือนเหล้าอ่ะเหมือนพวกเหล้าพรีเมียมญี่ปุ่นนึกถึงฮิเบกิญี่ปุ่นนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบมันทำแบบนั้นเนี่ยผมไปดูแล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราแก่เราคงสนุกกับอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่บ้านเราแม่งแบบว่าปลูกมาแม่งตอนนี้มังคุดโลละ4 บาทอะไรเงี้ยบ้านเราบอกว่าอยากได้เงิน 25,000 แล้วมึงต้องปลูก10 ไร่สิเข้าใจไหมคือวิธีขึ้นมันต่างกันเนี่ยคือเราคิดว่าถ้าอยากได้เงินเยอะก็ปลูกเยอะๆไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันทำให้เกษตรเราพังเพราะว่าพอปลูกเยอะมันล้นไงมันล้นตลาดแล้วไงจากที่เคยจะได้มันชัดเจนอยู่แล้วใช่ฉะนั้นทำไมคุณไม่ทำน้อยคุณทำให้มันน้อยแล้วทำให้มันมีจำนวนจำกัดสิมันถึงจะได้อะไรเงี้ยแต่นี่ก็เป็นความฝันในบั้นปลายที่คิดว่าแล้วผมรู้สึกว่าพอแก่แล้วหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราคงไม่ได้ใช้เงินเยอะมากไม่ใช่สตางค์เป็นภาษีสังคมเหมือนในปัจจุบันนี้เราคงรู้สึกว่ามันก็คงจะดีสำหรับเราที่จะได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยผลิตอาหารกินเองได้นั่นเป็นเรื่องสำคัญอย่างแรกคือคิดว่าต่อไปแก่ไปก็คงเนื้อสัตว์ก็คงจะน้อยลงเพราะว่าเราแก่แล้วคงย่อยยากไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากกินนะมันคงย่อยยากสำหรับเราก็คงกินปลากินผักมั้งอะไรเงี้ยถ้างั้นมันก็คงพอกับเราอยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบการวางแผนชีวิตเกษียณของตัวเองบอกหน่อยว่าฉันจะต้องทำเช่นไรพอฟังพี่เกลือเล่าอะไรแบบเนี้ยมันแตกต่างจากเขาเรียกอะไรจาก my เขาเรียก percept ที่ผมคิดว่าเป็นต่อเป็นยังไงนะก็คือแบบตัวตนไม่แต่ผมเป็นคนมีหลายตัวตนไงคือมีหลายหมวกมีหมวกหลายใบแล้วก็เราก็เป็นหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยคือวันเนี้ยเอาจริงๆคือต้องขอบคุณพี่เกลือด้วยเพราะว่าเราเจอกันครั้งแรกแต่ว่าพี่เกลือเจอผมครั้งแรกแน่ๆแต่ผมจะรู้สึกว่าผมแม่งเจอพี่เกลือแม่งมานานมากแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยเจอกันมา20 ปีใช่เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงเป็นต่อปีนี้มัน20พอดีใช่ป่ะ20 ปีครับ20พอดีใช่นานเนอะนานไหมพี่สำหรับคนนานเกินกว่าที่เราจะคิดด้วยเราไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้คนเล่นเองก็ไม่คิดคนทำเองก็ไม่คิดเราก็ไม่เคยคิดเลยฮะมัน Amazing มากเหมือนกันนะสำหรับซีรีส์ซิทคอมเรื่องนึงแล้วมันเดินทางมาใช่ครับโคตรไกลขนาดเนี้ยใช่ครับสำหรับถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งก็คือตอนนี้มึงดูตั้งแต่จำความได้จนตอนนี้ทำงานแล้วอะล่าสุดมีน้องมาเล่นแล้วก็ผมก็กอดอยู่แล้วเขาก็ขำบอกขอถ่ายรูปส่งให้แม่ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแม่เขาคงเป็นแฟนคลับเราบอกไม่แม่เขาเคยมาให้ผมกอดเหมือนกัน คือแม่มาเล่นเป็นสาวในบางบาแล้วจนมาถึงรุ่นลูกครับคือรู้สึกเหมือนเรากอดลูกเลยลูกพ่อซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเอาซีรีส์ที่แบบยาวนานจริงๆของบ้านเรามันก็มีไม่กี่เรื่องว่าพี่เกลือครับก็ตอนนี้ถ้าในซิทคอมของช่องวันของบริษัทเราเนี่ยตั้งแต่เป็นยุค Exact เลยได้ไหมใช่ครับตั้งแต่ยุค Exact ครับคือเราทำลายเรคคอร์ดหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นต่อเป็นซิทคอมที่มีอายุยาวนานที่สุดกว่า3หนุ่ม3มุมกว่าครับ3หนุ่มประมาณ13-14 ปีอ๋อใช่ครับ3หนุ่มเนี่ยโดนเฮงทำลายมาก่อนเฮงได้ประมาณ15 ปี16 ปีซึ่งเรื่องราวเหล่านี้พี่เกลือเข้าไปมีส่วนร่วมครับตั้งแต่เฮงป่ะผมเข้ามาบริษัทเนี้ยมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเรื่องเฮงตอนนั้นเฮงทำไปประมาณครึ่งปีใช่ก็มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับแล้วก็คือรุ่นพี่หนุ่มอัธพรนะผมทำงานกับพี่หนุ่มอัธพรนะฮะแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าทุกคนทีมงานที่ทำด้วยตอนนั้นผมทำละครยาวแล้วผมว่าเกลือมึงต้องทำซิทคอมมึงเหมาะกับคอมเมดี้เราก็อ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาที่ Exact สมัยนั้นคือผมเนี่ยเป็นเด็กที่โตมาจาก Exact ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่ออกไปผจญภัยข้างนอกไปทำงานข้างนอกแล้วก็เลยแล้วก็กลับมาบอกพี่บอยว่าโอเคพี่บอยก็กลับมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บเขาก็ถามว่าอยากทำอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะก็ทุกคนบอกว่าเราเหมาะจะทำซิทคอมก็เลยบอกซิทคอมครับตอนนั้นไม่รู้เลยซิทคอมคืออะไรผมไม่รู้เลยว่าซิทคอมคืออะไรเขาบอกลองทำซิทคอมดูอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งคือเรียนด้านละครเวทีมาแล้วเขาบอกซิทคอมมันเป็นศาสตร์ระหว่างละครเวทีกับละครทีวีอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันเล่นแบบสดๆมีคนดูตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็น่าจะไปช่วยเหลือทีมซิทคอมได้หรือว่าไปเรียนรู้หรือว่าแอดออนกับทีมซิทคอมได้อะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าเกิดเอาซิทคอมเรื่องแรกของพี่เกลือที่เริ่มทำงานก็คือเฮง ใช่ครับเป็นผู้ช่วยเสร็จปั๊บตอนนั้นคือไฟแรงมากใจคิดว่าเราอ่ะจะต้องเป็นผู้กำกับให้ได้เร็วที่สุด อันนี้คือโกเรา ใช่ตอนนั้น อ่าฮะ อายุประมาณ22มั้งครับ ครับ 22 23ประมาณเนี้ยฮะ อ่าฮะ แล้วก็อยากจะเป็นผู้กำกับพอเป็นผู้ช่วยเฮงไปสักระยะหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ทางแล้วเพราะเราเป็นผู้ช่วยที่แย่มากเพราะว่าผู้ช่วยจริง ๆแล้วเนี่ยเคยคิดว่าผู้ช่วยมันคือผู้กำกับใช่ไหมแต่จ ค ริ รั ง บ ๆผู้ช่วยมันคือโปรดิวเซอร์ฮะ อ่าฮะ มันต้องคอย manage เวลาว่าไม่ได้ต้องถ่ายให้ทันไม่งั้นไม่ได้ อ่าฮะ แต่เราดันเป็นผู้ช่วยที่บอกเฮ้ยไม่ได้พี่ต้องถ่ายอีก คือเรารู้สึกเฮ้ยพี่ผมขอแก้กันหน่อยดีกว่าผมก็พอยิ่งมาอยู่กับผู้กำกับที่เป็นพี่นกก็ ยิ่งไปกันใหญ่เลย วันเจอเนี่ยกูถ่ายกันไม่เสร็จเลยทีนี้ แล้วก็เริ่มโดนดุแล้วว่าเราเป็นผู้ช่วยที่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่น่าจะใช่ผู้ช่วย แล้วเราก็อยากเป็นผู้กำกับก็เลยพยายามจะไปทำหนังประกวดอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราทำได้แล้วปรากฏว่าเราก็คิดพล็อตไปให้รุ่นน้องคนหนึ่งเขียนบทมาให้ ครับ ปรากฏเราไม่ชอบบทที่น้องเขียนแต่เราไม่รู้ว่าแบบทำไมเราไม่ชอบอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกตัวเองว่าอ๋อกูไม่มีวันจะเป็นผู้กำกับที่ดีได้เลยถ้ากูไม่รู้จักว่าบทที่ดีเป็นยังไง ก็เลยไปบอกกับทางพี่นกว่าผมอยากเขียนบทเขาบอกได้แต่มึงต้องลาออกจากการเป็นผู้ช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ฝั่งเขียนบทก็เห็นว่าเรามีเซนส์อยู่แล้วเขาก็บอกว่าได้มาเลยอะไรเงี้ย ครับ แต่พอเราย้ายแผนกปั๊บเขาบอกได้เลยมาลองก่อนนะ ถ้าเกิดอาทิตย์หนึ่งไม่ดีก็ออกนะอ้าว โยกไปโยกมา อ้าว สรุปกูต้องอยู่ตรงไหนวะ ไม่เหมือนที่มึงบอกกับกูตอนแรกนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งผลักดันที่ทำให้เราได้แบบมันเหมือนมาจนตรอกอ่ะคือเราต้องทำให้ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเขียนเรื่องแรกคือบางรักซอย9ครับ โอ้ว้าว ใช่ก็คือเป็นเรื่องที่ร่วมเซตอัพกับพี่ๆเขาเลย ตอนนั้นเราเป็นจูเนียร์แล้วก็เป็นนั่งเซตอัพกันทำเขียนบทกันประมาณ4คน3คนประมาณเนี้ยครับ โหพี่เกลืออยู่แต่เรื่องที่ผมชอบหมดเลยอะ ใช่แล้วก็มาเขียนบางรักซอย9อยู่ประมาณ2 ปีมั้งครับพอบางรักมันพีคแล้วก็เลยมีโปรเจกต์เป็นต่อ แล้วก็โดนย้ายมาบอกว่าให้ไปทำเป็นต่อไปสร้างซิทคอมใหม่อันนี้ซิทคอมเก่าให้อีกทีมหนึ่งดูแลรักษาไปอะไรเงี้ย ซึ่งตอนเป็นต่อเนี่ยตอนที่เริ่มเนี่ยพี่เกลือทำไปเซตอัพเนี่ยทำในหน้าที่อะไรพี่ เขียนบทเลยครับ เขียนบทเลย ใช่เพราะตอนนั้นพอทำบางรักซอย9สำเร็จเนี่ยเริ่มแบบทุกคนเริ่มแบบว่าแหมเริ่มเอิดได้เริ่มมีชื่ออะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้เขาเลยว่าเอาเลยไปทำเซตอัพเรื่องนี้มาซิโดยมีโจทย์แรกเลยคือชาคิดอยากเล่นซิทคอม โจทย์เริ่มต้นสารตั้งต้น ใช่ว่าชาคิดย้ำนามอยากเล่นซิทคอมเพราะไอ้ตัวชาคิดเองก็เป็นคนบ้าซิทคอมมากชอบซิทคอมชอบดูซิทคอมดู Friends ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันเกิดขึ้นในเมืองไทยอยากทำซิทคอมดีๆอยากเล่นซิทคอมดีๆอะไรเงี้ยนั่นแหละฮะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเป็นต่อเลยครับชาคิดอยากเล่นซิทคอม แค่นั้นเลย ใช่ครับ โอ้โหถ้าถามกลับมาที่พี่เกลือที่เป็นทั้งคนขึ้นต้น ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะ ฮะ ทำไมเรื่องนี้มันฮิตจังวะพี่ เพราะมันเป็น DNA ของเราฮะคือพอบอกว่าชาคิดอยากเล่นเป็นต่อแล้วบอกว่าโอ้งั้นตอนนั้นเขาฉายาเขาคือผู้ชายไม้เลื้อยไงแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเพย์บอยซึ่งพอหันมาดูในออฟฟิศเราก็ชีวิตอย่างนั้นแหละ คือจริงๆแล้ว BKL มันคือออฟฟิศของ Exact ในยุคนั้นจริงๆ คือพวกเราเป็นพวกที่แบบเกเรมาก ครับ คือเกเรมากแบบว่าคือเขาเรียกว่าเป็นแก๊งแบบว่าพ่วงกับซิทคอมตอนนั้นแบบมีผมมีพี่นกพี่กิ๊กเนี่ย3 คนคือเป็นแบบเดินไปไหนเอาจริงผู้หญิงเกลียดอ่ะ เคยมีน้องฝึกงานมาแล้วก็แบบว่าหนูชอบผู้ชายแบดๆอะไรเงี้ยไอ้พวกแบบ3 คนก็แบบอ้าวน้องชอบผู้ชายแบดๆน้องก็ต้องชอบพี่สิน้องบอกอ๋อไม่ครับพวกพี่เฮียไป ของพี่เกินแบดไปหน่อยค่ะ คือเพราะว่าเราใช้ชีวิตอย่างนั้นเลยเราใช้ชีวิตแบบไนท์ไลฟ์ของเรามีแบบทุกคืนเราทำงานกันแบบว่าเป็นคือด้วยความที่เรายังเป็นวัยรุ่น แล้วเราก็ชอบความสนุกสนานชอบปาร์ตี้ชอบความรื่นเริงฉะนั้นเราทำงานแบบเรียกว่าทำงาน24 ชั่วโมงคือแบบว่าเราแพ็คทีมกันแบบว่าเป็นทีมแก๊งซ่าๆของเราที่จะแบบเสร็จงานแล้วก็ไปเที่ยวต่อเลย แล้วก็วกกลับมาทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยชีวิตเราเป็นอย่างนั้นเลยฮะ แล้วทำไมถึงคิดไอเดียในการที่แม่งเอาเขาเจอออฟฟิศเราแม่งมาอยู่ในซิทคอมอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่า ตอนนั้นเราทำซิทคอมที่เกี่ยวกับครอบครัวมาสองเรื่องแล้วนะคือเฮงกับบางรักซอย9แล้วก็รู้สึกว่าซิทคอมอันเนี้ยมันเป็นซิทคอมกลางคืนมันเล่นตอนประมาณ4 ทุ่ม ครับ มันไม่น่าจะแฟมิลี่แล้วอะไรเงี้ยมันน่าจะมีซิทคอมบางเรื่องที่พูดถึงเรื่องผู้ใหญ่
ที่ผู้ใหญ่จะดูกันสนุกกันกลางคืนเนี่ยมันไม่ใช่เวลาของเด็กลูกไปนอนได้แล้วเด็กๆไปนอน 16 บ ได้ วกได้อะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ตอนแรกเหมือนจะ18 บวกด้วยฮะเพราะว่าเรามีไทยอินเหล้าด้วยยุคนั้นยังไทยอินได้ ใช่มันยังไม่ได้มีกฎหมายโฆษณาห้าม ยังมีเหล้ามาไทยอินแล้วก็คือเหล้าเนี่ยเขาเอามาแจกก็ไม่เคยเหลืออยู่ในกองเลย คือล็อตแรกจะมาเป็นเหล้าจริงอ่ะพอล็อตหลังคือน้ำเปล่ากอกหมดแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย มันหมดก่อนถ่าย ใช่ เนี่ย เรารู้สึกว่าก็เนี่ยมันคือชีวิตเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะสนุกกับคนที่เป็นแบบเรามึงดูซิทคอม4 ทุ่มมึงต้องเป็นแบบกูแน่ๆตอนนั้นคิดใช่ไหมคือเป็นแก๊งเที่ยวกลางคืนนั่นแหละแต่คืนพฤหัสมันออกไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเขานั่งดูซิทคอมทดแทนการออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช่มันก็จะคิดกันขึ้นโครงแบบนี้แหละแต่ว่ามีพี่ๆเขาคิดว่าถ้างั้นเราจะพูดเรื่องอะไรก็บอกว่างั้นเป็นผู้ชายเจ้าชู้แล้วกันอะไรเงี้ยที่แบบเริ่มคิดจากตัวเอกก่อนใช่แล้วก็รู้สึกว่าความเจ้าชู้มันมีมุมมองไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเหมือนกันนะยังไงฮะคือเวลาเราโสดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีใครสักคนเราก็จะหามันอะไรเงี้ยชีวิตของคนโสดมันไม่ใช่เจ้าชู้เป็นเรื่องของชีวิตของคนโสดที่อาจจะเจ้าชู้หน่อยหรือกำลังตามหาอะไรบางอย่างไม่ก็เลยเจ้าชู้ไปโดยปริยายใช่ซึ่งเป็นต่อมันอยู่ในภาวะนั้นที่รู้สึกว่าช่วงไม่มีแฟนอยากมีครับอยากจะหาใครสักคนแต่พอวันมึงเจอใครสักคนจริงๆมึงเริ่มรู้สึกว่าเขาเข้ามาในโลกในถ้ำของมึงแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมคือมันจะรู้สึกว่าพอเวลาเรามีแฟนเราจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราอยากกลับไปเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นคอนฟลิกต์ในตัวละครเองใช่ซึ่งมันก็เลยชื่อเป็นต่อคือหมายถึงว่าเป็นต่อไปอย่างเงี้ยชีวิตมึงต้องเป็นต่อไปอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากลายเป็นมาเป็นเพลงว่าเป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต่อไปอย่างนั้นบางทีก็สับสนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยคิดว่างั้นชีวิตของผู้ชายคนนี้คือการตามหาความรักที่เหมาะสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยและหวังว่าเขาจะเจอในสักวันหนึ่งทำไมต้องมีอาชีพเป็น AE ครับสำหรับเป็นต่อคือผมรู้สึกว่าเราทำงานตอนนั้นออฟฟิศเราพวกผมทำงานด้านศิลปะคือหมายถึงว่าการเป็นคนเขียนบทด้านโปรดักชันเนี่ยเป็นฝ่ายศิลปะแล้วเรารู้สึกว่าการทำงานฝ่ายศิลปะเนี่ยอยากได้พระเอกเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นงานฝ่ายศิลปะคนอื่นจับต้องได้ยากคนทั่วไปจะไม่รู้สึกว่าจับต้องได้พระเอกเนี่ยต้องเป็นออฟฟิศแมนแต่เป็นออฟฟิศแมนที่ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างศิลปะกับการเป็นพนักงานออฟฟิศที่กูอยากใช้ชีวิตเป็นพนักงานออฟฟิศปกติแต่กูจะต้องมาดีลกับไอ้พวกศิลปะพวกนี้แต่แล้วกูก็เสร็จดีลได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้หนึ่งภาพลักษณ์ของเป็นต่อเนี่ยคนเลยจะผูกพันเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นต่อเป็นพนักงานออฟฟิศสัมผัสได้ง่ายใช่สัมผัสได้ง่ายกว่าเข้าใจเขาได้ง่ายกว่าที่เราจะเล่าว่าโอ้ยเขาเป็นทีมงานอย่างงี้แล้วพอเราเข้าใจเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจอีกอะไรเงี้ยอยากให้คนดูรู้สึกว่ามีส่วนร่วมว่าคุณทุกคนก็เป็นต่อได้มีชีวิตเหมือนเป็นต่อได้อะไรเงี้ยทีนี้นอกจากตัวเป็นต่อแผนทีมอเวนเจอร์ของเป็นต่อเนี่ยมันก็จะเริ่มมีบริวารมันมายังไงอย่างสมมติวอลอย่างเงี้ยพี่ยมพี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคือผมจะไล่พอมีเป็นต่อเราจะไล่ชีวิตของเป็นต่อครับว่าชีวิตเขาทำอะไรถ้าชีวิตเขาเปรียบเหมือนเราก็คือตอนเช้าทำงานกลางคืนกินเหล้ามันมีแค่นั้นออฟฟิศเช้าอยู่บ้านกลางคืนแดกเหล้ามันมีแค่นี้นั่นคือชีวิตเราฉะนั้นมันก็จะเริ่มบอกว่ามันมีบ้านมันมีที่ทำงานมันมีร้านเหล้านี่กลายเป็น3 ฉากแล้วที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะมันคือ circle life ของมันใช่ครับฉะนั้นในบ้านจะมีใครบอกจะมาพ่อแม่ลูกเราไม่ได้เรื่องครอบครัวไม่จำเป็นแล้วก็ยุคนั้นน่ะมันกลายเป็นว่ายุคที่เรากำลังพูดถึงว่าสังคมไทยมันเล็กลงเรื่อยๆมันเป็น family ในแบบเล็กๆที่บางครั้งคำว่า family อาจจะไม่ได้หมายถึงพ่อแม่ลูกในยุค90ของเรารู้สึกว่าบางครั้งเราให้คำว่า family กับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานกับคนสนิทก็เป็น family เราเหมือนกันฉะนั้นแฟมิลี่ก็ไม่จำเป็นต้องมีพ่อแม่แต่ว่าจะไม่มีแฟมิลี่เลยก็ไม่ได้ก็คิดว่าถ้ามีน้องสาวสักคนมันก็ดูเป็นดอกไม้ในเรื่องดีอะไรเงี้ยก็เลยมาเป็นพิมพ์ซาซาที่รู้สึกว่าดูแล้วมันสดชื่นอ่ะแล้วก็ผู้ชายทุกคนเนี่ยเราจะคาดหวังว่ามันไม่ใช่แค่คาดหวังว่าเราจะแบบมีแฟนเยอะหรอกในมุมหนึ่งผู้ชายเรื่องที่อยากมีน้องสาวสักคนให้รู้สึกว่าเรามีอะไรให้ปกป้องอะไรอย่างเงี้ยและการที่มีน้องสาวที่น่ารักแล้วก็คอยปกป้องน้องสาวก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูดีของเป็นต่อด้วยก็เลยมีพอใจเกิดขึ้นนะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนนี้คือตอนเราทำบางรักซอย9ครับเราทำแป้งกับชัดเจนขึ้นมาแล้วมันเป็นพระเอกนางเอกซึ่งแน่นอนคนดูจะตามคู่นี้ครับมันเป็นข้อดีและข้อเสียของบางรักซอย9ทำให้บางรักซอย9เนี่ยปิดตัวลงอย่างรวดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าคนตามลุ้น
แป้งกับชัดเจนว่าเมื่อไหร่จะรักกัน แค่นี้ แล้วพอเขารักกันน่ะทุกอย่างมันจบพอแป้งกับชัดเจนแต่งงานกันคนไม่ตามเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วเพราะรู้สึกว่ามันเขาได้ คือ destination มันมีแค่นั้น เขาได้รับรีวอร์ดไปแล้วเราก็เลยคิดว่าเราอยากมีพระเอกนางเอกในเรื่องนะแต่ไม่อยากให้คนดูคาดหวังทำยังไงดี เราก็เลยสร้างทริปขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกว่าเขาเป็นแฟนกันมาแล้ว ไม่ต้องคาดหวังเขาได้กันมาแล้วเลย ถ้าต่อไปนี้มันจะได้กันอีกมึงไม่ต้องเซอร์ไพรส์มันได้กันมาแล้วแต่คนก็ยังอยากจะให้เขากลับมาอยู่นะแต่เขาอาจจะไม่กลับมาก็ได้ให้ลุ้นไปให้ลุ้นไปโดยที่ไม่ต้องคาดหวังมากไม่มีแรงเหวี่ยงมากเหมือนตอนแป้งกับชัดเจนที่แบบพอเริ่มปี4ปี5คนเริ่มเมื่อไหร่มึงจะแต่งงานกันเมื่อไหร่มึงจะรักกันมันรักเลิกจนมันหมดมุกอะไรเงี้ยก็เลยเป็นทิปอันนี้คือในส่วนของบ้านนะฮะโหซึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไรมันก็จะเป็นลุ้นแต่ไม่มีแรงลุ้นมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นพี่ทิพย์ใช่ซึ่งเป็นแฟนเก่าของเป็นต่อแต่คนก็รู้ในว่าหรือคนนี้เป็นนางเอกแต่ก็ไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับนะแล้วต่อมาในชีวิตในออฟฟิศเราก็คิดว่าแบบในกลุ่มเพื่อนมันก็คือโครงสร้างของกลุ่มเพื่อนน่ะมันจะองค์ประกอบไปด้วยบุคคลอยู่ประมาณ1ไม่เกิน4คนไม่เกิน4คาแรคเตอร์ลองนึกดูว่าเราจะมีเพื่อนอย่างนี้นะฮะเราจะมีเพื่อนที่แบบเป็นต่อคือมึงคือจ่าฝูงอะอัลฟาคือแบบว่า พูดอะไรคนก็เชื่อไปไหนคนก็เฮ้ยไปไหนดีไปพาไปนี่ไปด้วยงุ่นงี้ใช่ไหมฮะครับแต่มันจะมีจ่าฝูงที่เลวอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มลองนึกว่าเราจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่พอมึงทำอะไรก็หายนะแต่เราก็มักจะคบกับมันนะเพราะมันสนุกแล้วไปกับมันตลอดเวลาทั้งที่รู้ว่าไปกับมึงไงกูซวยทุกทีเลยอะไรเงี้ยจะเกิดเรื่องแน่นอนซึ่งนั่นคือคนอย่างพี่ยมถูกไหมฮะแล้วมันก็จะมีเบสของกลุ่มที่โดนแกล้งบ้างเป็นคอยตามคือเป็นเพื่อนนี่แหละแต่มึงไปลักษณะของการเป็นเหมือนลูเซอร์ไกลๆในกลุ่มที่แบบโดนเพื่อนแกล้งโดนใช้งานประจำอ่ะใช้งานไอ้นี่ได้ตลอดเวลาใครจะนึกถึงใช้อะไรใช้เนี่ยอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นวอกซึ่งมาบอกเพื่อนกลุ่มอย่างเงี้ยมันจะนึกถึงแบบว่ะพอเวลาคนดูปั๊บเขาจะรู้สึกมันบ่อยครั้งมากที่เวลาดูเป็นต่อแล้วนึกถึงเพื่อนคนเนี้ยดูพี่ยมแล้วนึกถึงเพื่อนคนเนี้ยดูวอกแล้วนึกถึงเพื่อนคนเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเป็นคนที่มันอยู่ในกลุ่มแต่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันอยู่ในกลุ่มหรือต่อให้มันอยู่ในกลุ่มก็ไม่รู้มันพูดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจความรู้สึกนึกคิดมึงเลยอะไรเงี้ยนั่นเป็นคนอย่างพี่อู๊ดอะไรเงี้ยนี่คือฟังก์ชันของกลุ่มเพื่อนที่เราคิดว่าเฮ้ยในกลุ่มเพื่อนมันจะมีองค์ประกอบอย่างเงี้ยเกิดขึ้นโหต้องรีเสิร์ชกันหนักไหมครับไม่ครับเพราะผมบอกว่ามันง่ายเพราะมันเป็น DNA ของเราที่เรารู้ว่าเราก็มีเพื่อนแล้วเราก็นึกจินตนาการนึกถึงกลุ่มเพื่อนเรามันเป็นอย่างนี้เราไปดูเพื่อนคนอื่นที่เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ใช่ซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นแผงอเวนเจอร์หลักใช่ครับแล้วตัวที่เป็นแผงอเวนเจอร์สำรองครับพี่หมอนพี่กอล์ฟนะเจมินครับอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอนเนี่ยเป็นหัวหน้าในแบบที่ออฟฟิศเราก็อยู่อย่างนั้นจริงๆ คือแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะคือเจ้านายก็จะแบบพวกมึงก็สร้างแต่เรื่องพี่บอยก็จะคอยปวดหัวกับพวกเรามึงสร้างเรื่องกันอีกแล้วมึงทำกันอีกแล้วอะไรเงี้ยพยายามจะพัฒนาผลักดันพวกเราแต่พวกเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหนอะไรเงี้ยคือหลายเรื่องเกิดขึ้นในออฟฟิศจริงๆนะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่บอยพยายามรู้สึกว่าลูกน้องกูเวลาแบบมาประชุมแล้วพอพูดภาษาอังกฤษแล้วพวกเราไม่ได้ภาษาอังกฤษกูอายเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเอาครูภาษาอังกฤษมาสอนภาษาอังกฤษพวกผมผลที่ได้คือครูภาษาอังกฤษแม่งพูดชัยทัดมาก คือเราพาครูไปกินเหล้าแล้วโปรเจกต์นั้นก็ปิดไป แล้วพี่บอยก็แบบเรียกไปพวกมึงแม่งอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเรื่องอย่างเงี้ยคือเนี่ยก็คือมันเป็น DNA ของเราอยู่แล้วก็คือเป็นอย่างนั้นแล้วพี่ปุ้ยเองพี่ปุ้ยเองจริงๆก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของ Exact นะฮะครับแล้วพี่ปุ้ยก็เป็นพี่แบบนั้นเป็นพี่ที่เป็นเราก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่ปุ้ยก็มาเล่นก็เลยแบบพี่ปุ้ยก็ไปทำหน้าที่นั้นได้อย่างดีเลยอะไรเงี้ยแสดงว่าเป็นต่อเนี่ยมันมาจากความเป็นตัวตนของทั้งพี่ๆและออฟฟิศของ Exact ในยุคนั้นใช่ครับอยู่แล้วใช่ครับแล้วทำไมยมถึงเป็นพี่เจี๊ยบครับคือพี่เจี๊ยบเนี่ยเราอยากได้พี่เจี๊ยบมาตั้งแต่ตอนบางรักซอย9แล้วตอนเขาเป็นตลกเนื้อหอมมากเรียกว่าเป็น MVP ของตลกคือคุณสมบัติของพี่เจี๊ยบคือสามารถเป็นตัวปูได้เป็นตัวตบได้ในคนเดียวกันซึ่งเราวางไว้แล้วว่าคนนี้สำหรับ
การเป็นพี่ยมจะต้องเป็นตลก ใช่ครับ จะ จะต้องเป็นสีสันของเรื่องเป็นตัวแสบเล่นมุกได้ แล้วต้องมีความ MVP ทางด้านการเล่นตลก ครับ อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นติดต่อพี่เจี๊ยบที่บางรักแล้วพี่เจี๊ยบไม่ให้คิว เพราะว่าไม่ว่างพอมาเรื่องเป็นต่อเลยล็อกแต่เนิ่นๆว่าจะเอาพี่เจี๊ยบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากได้ด้วยฝีมือเขาอยู่แล้ว กับผมถามอีกตัวหนึ่งได้ไหม ครับ พี่อู๊ดทำไมเป็นพี่อู๊ด พี่อู๊ดในตอนแรกอะเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพื่อชีวิตเลยนะผมรู้แค่ว่ามันมีตัวไหนสักตัวที่มันจะต้องงงๆที่ โคตรคอนทราสต์เลย ที่เราไม่รู้ว่ามึงเป็นคนยังไงกันแน่อะไรอ เป็น ย่าง ค เงี้ย นเทา ก็เลยยังไม่มีบทพี่อู๊ดด้วยนะฮะในบทเป็นต่อล่างหนึ่งตอนแรกไม่มีพี่อู๊ดแต่รู้ว่าจะต้องมีตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละที่มันจะเข้ามาแล้วมันพูดอะไรงง ๆ อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นคาเฟ่กำลังแบบพวกผมก็แบบพอทำซิทคอมเราก็จะรู้จักพี่ๆตลกเยอะแยะมากมายเขาบอกว่างั้นเราไปดูคาเฟ่กัน ก็ไปนั่งที่คาเฟ่กันเลยฮะ ครับ แล้วก็พี่เหลือตอนนั้นเล่นบางรักอยู่ อ่า คณะ ฮะ พี่เหลือก็ขึ้นเล่น ก็เล่นมุกอะไรกันอยู่ไม่รู้ ก็มีไอเตี้ยคนหนึ่งเป็นเหมือนพี่แอดเวอร์ชัน SD อ่ะคือย่อส่วนเนี่ยแล้วมันก็เดินมางงๆอ่ะแล้วก็พี่น้องครับ ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเล่นมุกวันว่าทุกวันนี้ชีวิตสังคมนู่นนั่นนี่ ขอกัญชาครับ แล้วเพลงกัญชาก็ขึ้น แล้วมันก็หยุดขอกัญชาครับเมื่อเพลงก็ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมุกว่ากูไม่ได้ขอเพลงครับกูขอกัญชาดูดครับอะไรเงี้ยแล้วมันก็เดินไปแล้วไอ้นี่แหละ ไอ้คนนี้แหละ กูไม่เข้าใจเลยมึงคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็ได้มาเลย แล้วให้เล่นอย่างนี้เลย ให้เล่นเป็นเขาเลย คือให้เป็นตัวตนเขาแบบนี้เล ให้ ย เป็นตัวตนของเขาเลยแล้วพี่อู๊ดมาจากการเป็นมือกลองตลกมาก่อนแล้วโดนหยิบขึ้นมาเล่นข้างหน้าแวบๆ ครับ ตอนมาเล่นละครเป็นต่อตอนหนึ่งถ้ากลับไปดูนะฮะมันคือคนที่เล่นละครไม่เป็นเลยอ่ะ แล้วมันตาสั่นมากแล้วพูดลายเดียวว่าพี่น้องครับหมามันยักลูกของมันยังรักลูกของมัน แล้วลายเดียวนั้นคนรักมันเลย แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าคือถ้าผมจำไม่ผิด ฮะ เราไม่เคยรู้จักพี่อู๊ดมาก่อนด้วยนะ ใช่ครับ เออ นั่นแหละเราก็เพิ่งมารู้จักเนี่ยแหละด้วยเป็นต่อ เหมือน นะ เหมือนเป็นต่อก็เป็นตัว ใช่ ปลุกพี่อู๊ดขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้จัก ใช่ครับ เออ แล้วก็เลยกลายเป็นคนก็แล้วเราก็ไม่เคยคาดคิดเลยนะว่าโอ้พี่อู๊ดจะรับการตอบรับขนาดนี้เพราะตอนหนึ่งออกมา สิ่งที่คนพูดถึงในเป็นต่อคือพี่อู๊ดเลย ครับ ทั้งที่พูดลายเดียว เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เขามีเสน่ห์บางอย่างที่มันรู้สึกว่า ไอคนนี้มันเป็นความน่ารักของมันนะอะไรอย่างเงี้ย ความสนุกในการเป็นวอก ฮะ ของตัวพี่เกลือเอง ผมถ้าบอกว่าสนุกในความเป็นว่องก็เหมือนผมสนุกในความเป็นตัวเองอะนะฮะเพราะว่า จริงเหรอพี่เป็นอย่างนั้นเลยปะ คือเอาจริงๆบทว่องมันเขียนมาจากผม เลย คือณตอนเราเขียนบทกันขึ้นมาเนี่ย ไอตัวลูกจ็อกนั้นเนี่ย ทีมบทบอกว่า พี่ๆในทีมบอกว่าเกลือคาแรคเตอร์ตัวตนของมึงอะเหมาะจะอยู่ในซิทคอมเรื่องนี้วอกเนี่ยมาจากปีเกิดผม เขาก็เลยจะให้ผมบอกว่า มึงช่วยคุมตัวนี้ที่ดูแลตัวนี้สิอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะสร้างคาแรคเตอร์ของวอกขึ้นมา ประมาณหนึ่งว่ามันจะเป็นเด็กอย่างนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งมันคือเรา มันคือตัวเราในตอนวัยนั้น ที่แบบเราก็ลามกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบหืนแกล้งเด็กนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเราแล้วก็เขียนมันขึ้นมาเสร็จปั๊บตลกมากว่าวันออดิชั่นน่ะ ครับ พอบอกว่าเขียนมาจากผมปั๊บผู้กำกับก็เลยไปหานักแสดงที่หน้าเหมือนผมอ่ะ คือหมายถึงว่าตอนแรกยังไม่ได้มองพี่เกลือ ไม่ได้มองเพราะผมเป็นคนเขียนบท เขาก็เอาคนที่หน้าเหมือนผมมานั่งอยู่เกือบ10 คนน่ะหน้าห้องออดิชั่นน่ะแล้วผมก็เดินแล้วก็ขำมากว่า หน้าเหมือนกูทุกคนแล้วทุกคนก็ใส่แว่นเหมือนผมใส่แว่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปนั่งอยู่ในห้องออดิชั่นเพราะว่าผมก็ต้องเป็นคนบรีฟว่าวอกเนี่ยมันเป็นคนยังไง เพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นคนเซตตัวละครตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ย ครับ นามสกุลก็ใช้นามสกุลผมนามสกุลในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็บีฟเขาก็เล่นไปภูมิกับก็นั่งคนแล้วคนเล่าดูไปดูมาสักพักประมาณตอน 4-5 ทุ่มมั้งฮะอยู่ดีภูมิกับก็ยกมือมาเดี๋ยวกูมีคำถามนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนถามว่าทำไมในเมื่อมึงเขียนบทมาจากไอ้เกลือทำไมไม่ให้ไอ้เกลือมันเล่นไปเลย อันนี้คือพุ่มกับพี่ ใช่ แล้วทุกคนก็นิ่ง ว่ะแค่นั้นเลย แล้วก็คืออ่ะไอ้เกลือเล่น ไม่ต้องแคสด้วย ก็ ก็ คือ มันมาจากพี่อยู่แล้ว และไอ้10 คนก่อนหน้า เสียเวลาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือกลายเป็นผมก็เล่นก็ต้องเล่นไปด้วยเขียนบทไปด้วยอะไรเงี้ย เวลาพี่เกลือเขียนพวกอะไรแบบนี้ขอความรู้ได้ไหมครับ ครับ พี่เกลือต้องทำโครงสร้างตัวละครปะ ใช่ครับเราจะมีแบ็กสตอรี่ของตัวละคร เราจะรู้จักเขาดีพอว่าเขาแบบเขาเติบโตมายังไงเขา
เขาเป็นคนยังไง ฮะ การที่เรารู้จักว่าเขาเป็นคนยังไง เพื่อที่เราจะไม่สับทางการเขียนบทเราเรียกว่าข่มขืนตัวละครนะคืออเราจะไม่ให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาอะ อืม คือเราจะรู้จักตัวละครตัวเนี้ยเหมือนรู้จักเพื่อนสนิทของเราเลย ที่แบบรู้เลยถ้าไอ้ตัวเนี้ยเจอเรื่องนี้มันต้องเป็นอย่างเงี้ย ฮะ มันจะไม่ทำอย่างนี้แน่ๆเพราะมันมีวิธีคิดแบบนี้ นอกจากถ้ามันจะทำอย่างนี้มันต้องมีอะไรมากระตุ้นอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้จักตัวละครของเราแบบนั้นนะฮะใช่ซึ่งพอเรารู้จักตัวละครแบบนั้นเราเขียนตัวละครออกมาปั๊บเนี่ยนักแสดงมาเล่นเขาจะเอาครึ่งหนึ่งของเขาใส่ลงไปซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติม ฮะ แล้วตัวละครมันก็จะเบลนด์กันไปเรื่อยๆฮะอย่างตอนแรกตัวละครวอกก็ไม่ได้อยู่ลพบุรีครับผมไม่เคยเขียนว่าตัวละครผมอยู่ในลพบุรีเลยสักครั้ง ครับ แต่อยู่ๆมีอีเจี๊ยบเชิญยิ้มมันก็เล่นมุกขึ้นมาว่าเดี๋ยวกูส่งมึงกลับลพบุรีบ้านมึงเลยลอยๆขึ้นมา อยู่ดีๆมึงก็พูด ไม่ปรึกษาคนเขียนบทอะไรนิดนึง แล้วตอนนั้นก็ออกอากาศไปโอเควอกเป็นคนลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยอย่างตะก่ำอย่างเงี้ยก็คือชื่อพ่อผม จริงๆ แล้วมันก็ล้อชื่อพ่อกัน แล้วอีพี่เจี๊ยบมันก็เรียกขึ้นมาว่าเดี๋ยวกูจะฟ้องตะก่ำพ่อมึงคอยดูอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นชื่อตะก่ำไปอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีแบ็คกราวด์ตัวละครมันก็มาขึ้นมาโดยบังเอิญแบบ ใช่ นี้ ครับหรือแม้กระทั่งสักกลินดาวร้ายเนี่ยก็เกิดขึ้นจากว่า อันเนี้ยมันมายังไงวะพี่ คือมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมไปนั่งคุยกันแบบว่ามีปาร์ตี้ของบ้านพี่เจี๊ยบแล้วคุยกันเรื่องลิเกผมก็สนใจว่าลิเกมันเป็นยังไงพี่เจี๊ยบก็ชอบบอกว่าตอนเด็กดูลิเกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีพี่เท่ง ครับ พี่เท่งลุงโน้ตเชิญยิ้มเนี่ยนั่งคุยอยู่เรื่องโน้ตแต่ก่อนจะมีตัวร้ายตัวหนึ่งไว้สักกลินดาวร้ายแล้วแบบโอ้โหมันเท่มากมันเฮ้ยดูนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วอีพี่เจี๊ยบผมดูแล้วมันก็รอเลยผมเฮ้ยชื่อนี้มันน่าสนใจมากเลยว่ะอะไรเงี้ยผมชอบอ่ะผมรู้สึกว่ามันตลกแล้วตอนนั้นยังไม่ได้เขียนในบทเลยนะครับสักกลินเกิดครั้งแรกเพราะเราคุยกันข้างนอกแล้วก็เลยยัดมุกนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่าเอ้ยไอ้สักกลินแล้วพี่เจี๊ยบก็เลยขึ้นเพราะเราคุยกันในวงเล่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาแล้วก็เลยกลายเป็นมันได้อย่างเงี้ยมันรู้ทางกันเพราะคุยกันนอกเหนือจากบทอยู่แล้วใช่ไปคุยกันในวงเล่ามาแล้วพอเราโยนลงไปในตอนเล่นปั๊บพี่เจี๊ยบมันก็ต่อได้ทันทีแล้วมันก็เลยกลายเป็นสักกลินดาวไลน์ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากการพูดคุยกันเล่นกันเราไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะเพราะว่าตอนเป็นต่อที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่ช่วงพีคช่วงวัยรุ่นของเรานะฮะคนเขียนบทกับนักแสดงเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแทบจะแพ็กติดกันอะไปไหนก็ไปเนี่ยพวกน้องๆก็จะได้ไปกับพวกพี่อะครับเพราะผมเขียนบทไงผมก็จะลากน้องเขียนบทไปด้วยก็จะเจอกับพี่ๆอยู่แล้วก็ดื่มกินพูดคุยกันเราจะเห็นบางอย่างในตัวของนักแสดงคนนั้นแล้วเราก็จะเขียนเขาออกมาในแบบที่เราเข้าใจตัวเขาเข้าใจตัวละครแล้วก็เขียนมันออกมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเบลนด์กันหลังๆก็แทบจะเหมือนแบบใครมาเล่นเป็นต่อก็จะแบบนักแสดงรับเชิญเขาก็จะแปลกใจว่าพี่มันไม่เหมือนพี่เล่นละครเนี่ยก็เพราะพี่คุยกันอย่างนี้อยู่แล้วแล้วพี่ก็เดินเข้าฉากไปแล้วพี่พูดบทแล้วพี่ก็ออกมาก็คือมันแบบมันไม่รู้สึกว่าอะไรคือการแสดงเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกลองอยู่สัก20 ปีสิน้อง เป็นต่อถ้าเอาแบบเป็นยุคครับมันประมาณสักกี่ยุคพี่เกลือรู้สึกมันจะมีช่วงแรกคือช่อง3ป่ะใช่ครับช่อง3แล้วอยู่มาประมาณ6 ปีมั้งครับไม่ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วนะแล้วอยู่ช่อง3มาช่วงหนึ่งเป็นช่วงประมาณนึงเลยแหละแล้วเราก็พอช่วงนั้นพอช่อง3หลุดผังไปนะครับเราก็ไปอยู่ที่กล่องแซดกับเป็นต่อขั้นเทพซึ่งเป็นแบบทำขึ้นมาเพื่อกล่องแซดเลยตอนนั้นรู้อยู่แล้วว่าจำนวนตอนมัน1 ปีในกล่องแซดแล้วตอนนั้นก็กำลังมีประมูลทีวีดิจิตอลอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่า next station ของเราก็คือช่องวันนั่นแหละครับเหมือนมันจะมีช่วงหนึ่งที่หยุดไปปะใช่ปะมีครับช่วงระหว่างแซดไปวันนี่หยุดประมาณ2 ปีหรือแบบประมาณนั้นนะทำไมถึงเป็นเรื่องของการโยกย้ายแพลตฟอร์มครับคือกล่องแซดเนี่ยมันประมาณนึงอยู่แล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาประมาณซื้อเราประมาณปีนึงอะไรเงี้ยฮะซึ่งหมดปีนั้นตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะไปต่อไหนก็หมดปีก็อาจจะจบไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอดีพอกำลังจะมีช่องวันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพี่บอยก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเป็นต่อจะมาฉันเราก็เลยโอเคงั้นเล่นกล่องแซดแล้วไปหยุดไปเที่ยวเล่นกันก่อนซึ่งนั่นหมายถึงว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาใช่ครับอันนั้นรู้อยู่แล้วแต่ว่าไอตอนหลุดจากช่อง3อันนั้นคือคิดว่าไม่มีแล้วเลยผมถามอีกตัวละครเดียวเมื่อกี้พอพี่พูดขึ้นมาขั้นเทพใช่ขั้นเทพถูกคิดขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรครับมันเป็นอีก1 สเต็ปของเป็นต่อที่จะไปอยู่ในกล่องแซดแล้วผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องมีอะไรมากขึ้น
กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยที่มันคูณ2ถ้ามันมีเป็นต่อแล้วมันควรจะมีมากกว่าเป็นต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือคิดมาว่าน่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันออกมาแบบเฮ้ยเป็นคู่แข่งเป็นต่อไกลๆนะแต่จะแข่งมากก็ไม่ได้มันควรจะมีแบบความแบบมีเบียดกันหน่อยเบียดรัศมีกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นสนก็หล่อมากแล้วสนก็มีเวลาแล้วก็สนใจที่อยากจะมาเล่นซิทคอมนะฮะแล้วเราก็เลยว่าโอเคงั้นเอาตัวละครสนนะขึ้นมาตอนนั้นสนก็เหมือนมาทำงานใน BKL ด้วยส่วนหนึ่งเลยเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นต่อก็มีคู่แข่งได้นะอะไรเงี้ยไม่ได้จะอยู่ครองบัลลังก์เป็นคิงอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยเป็นตัวของขั้นเทพใช่แล้วสุดท้ายต่อมาก็กลายเป็นแบบพอขั้นเทพไปเจอกับพอใจมันก็มันก็ได้นะที่จะแบบทำให้พอใจเองก็ควรจะมีแฟนสักทีปัญหาของซิทคอมคือพอเวลาเราวนตัวละครอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเราจะลืมตัวไปแล้วตัวละครเรามันจะไม่โตขึ้นรู้ตัวอีกทีพอใจมัน30แล้วมันยังไม่มีแฟนเลยยังไม่มีแฟนเลยแล้วก็เลยเพื่อนมันเป็นไปไม่ได้เปล่าวะสวยขนาดนี้เป็นสาวมีแฟนได้ไงอะไรเงี้ยก็เลยเอาตัวขั้นเทพขึ้นมาอะไรเงี้ย มีคนถามมาครับครีเอทีฟถามมาขั้นเทพจะกลับมาไหมฮะถ้ากลับมาก็ไม่น่าจะใช่ขั้นเทพนะเพราะขั้นเทพตายแล้วขั้นเทพตายไปแล้วนะฮะแต่ก็มีนะจีบสนอยู่ แล้วเราก็มีแผนการไว้แล้วด้วยว่าจะให้เขากลับมายังไงมีปล่อยมีทิ้งหินไว้ด้วยใช่มีซึ่งต้องรอดูครับผมเชื่อว่าน่าจะสนุกนะถ้าอย่างนั้นถามนิดนึงแล้วถ้าอย่างนั้นในการทำเรื่องเป็นต่อครับในยุคแรกๆหรือยุคไหนก็ตามแล้วถ้าอย่างนั้นความยากของการทำซิทคอมเรื่องนี้มันคืออะไรความยากคือการรักษาชีวิตของตัวละครเหล่านี้ให้มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆให้เขาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้เขาเจอทุกอย่างที่คนดูเจอให้เขาอยู่ในฐานะเพื่อนของคนดูที่เหมือนเปิดหน้าต่างออกไปแล้วเป็นเพื่อนบ้านเป็นต่อก็จะเจอทุกซิทที่ทุกคนได้เจออย่างเช่นช่วงน้ำท่วม ในเรื่องเราก็ตักทรายน้ำท่วมใหญ่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือช่วงโควิดเราก็เจอโควิดด้วยกันเราเจอไปด้วยกันกับทุกคนฉะนั้นเป็นต่อมันเลยกลายเป็นมันไม่เหมือนฟีลลิ่งของการดูละครอ่ะมันเหมือนการอัปเดตประวัติเรื่องราวของประเทศของเราเราเจออะไรเราผ่านอะไรเพื่อนเราโดนอะไรเราเจอยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวอย่างนั้นนะแสดงว่าถ้าอย่างนั้นเราบอกได้ไหมครับว่าความตั้งใจของทีมของพี่เกลือเองหรือทีมเป็นต่อเองครับคือเขาอาจจะแบบอยากให้เป็นต่อเป็นเหมือนออฟฟิศข้างบ้านของทุกคนใช่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนน่ะไม่ได้เหมือนดูละครน่ะเหมือนมาอัปเดตชีวิตเพื่อนน่ะเราเจอกันอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เหมือนเพื่อนจะถามว่าเฮ้ยวันมึงไปเจออะไรบ้างวะอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเราก็เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยคือเป็นต่อใช่ครับแล้วการทำให้มันอยู่มานานขนาดเนี้ยมันยากนะพี่เอาจริงๆมันก็ต้องเป็นดวงด้วยส่วนหนึ่งนะผมว่านะครับคือส่วนหนึ่งคือพอตอนต้นน่ะเราไม่ได้คาดหวังเลยว่าเป็นต่อนะมันจะฮิตอะไรแค่ไหนเราแค่รู้สึกว่ามันคงแปลกใหม่ดีถ้าเราจะทำซิทคอมผู้ใหญ่ที่ว่าด้วยเรื่องของไนท์ไลฟ์และการเดทติ้งซีนเยอะๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราสนุกที่จะได้ทำมันจุดประสงค์ตอนนั้นทาร์เก็ตกรุ๊ปของเราคือกรุงเทพในเมืองซึ่งมันเป็นทาร์เก็ตที่มันเล็กอยู่แล้วถ้าคนกลุ่มนี้พอใจเราก็มีความสุขแล้วแต่ปรากฏว่าพอมันฮิตขึ้นมามันกลายเป็นรัศมีมันไกลออกไปกว่าที่เราคิดมันกลายเป็นระดับแมสคือหมายถึงว่าเราได้เออร์เบิร์นด้วยเราได้รูรัลด้วยได้พี่น้องต่างจังหวัดที่ดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่มปรับกลยุทธ์แล้วครับช่วงแรกเป็นต่อละโป๊สะบัดเลยมันถูกใจคนเมืองมากเราก็แบบไม่ใช่โป๊หรอกมันเซ็กซี่อ่ะมันโป๊มากไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นทีวีใช่ไหมแต่มันเป็นทีวีที่เป็นแตะเส้นเลทของคำว่าเซ็กซี่ได้สุดละของทีวีแล้วมันก็ฮือฮามากเพราะว่าเราทำให้คนเมืองดูลูกค้าเราก็ชอบมากเลยเพราะมันเริ่มขยายไปกลายเป็นเริ่มมีผู้ใหญ่ดูเขาเริ่มคอมเมนต์ว่าขอโป้น้อยลงหน่อยแฟนคลับเริ่มมีละสักพักมีแฟนคลับส่งจดหมายมาว่าขอโทษนะคะลูกติดเป็นต่อมากเลยอยากจะให้เบาเรื่องคำหยาบคายและเซ็กซี่ออกซึ่งเราก็ต้องฟังแล้วตอนแรกฟังแบบเอ๊ะทำไมลูกได้ดูเป็นต่อล่ะครับคือก็จะแล้วก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเราตอนนั้นเราคิดว่ามัน4 ทุ่มกว่าแล้วควรจะให้ลูกนอนนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นเด็กดูไปแล้วโอเคงั้นเราก็ต้องปรับมันก็ต้องเริ่มเดินถอยลงมานิดนึงเพื่อให้คนส่วนใหญ่รับได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะต้องปรับกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเส้นของเป็นต่อตั้งแต่ปีแรกที่ทำ20 ปีที่แล้วพี่เกลือมันค่อยๆมาอย่างนี้ป่ะหรือมันแบบปีแรกที่ทำออกมาฟีดแบ็กมันมาเลยป่ะมันเปรี้ยงเลยป่ะ
มันเปรี้ยงมาเลยฮะ เปรี้ยงมาตั้งแต่เริ่มเลย ผมงงมากเลยเหมือนกันคือมันพอมันปุ๊บมาแล้วมันก็ช่วงพอหมด1 ปีคือมันพีคเลยครับคือเรากลายว่าเรามีฐานแฟนคลับที่แบบชัดเจนมากแล้วก็เรตติ้งดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับไปเลย แล้วถ้าเกิดสมมติเอาแบบช่วงประมาณการใน20 ปีที่มันแบบแม่งคือเส้นสูงสุดของ สูงสุด เป็นต่ ของเราอะฮะผมว่าน่าจะประมาณปี4ปี5ปี4ปี5เป็นปีที่แบบเชื่อว่าทุกคนรู้จักเราแล้วจริงๆเพราะว่ามันเป็นช่วงไต่ของการที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเราแบบทุกเพศทุกวัยอะปี4ปี5นี่น่าจะเป็นปีที่แทบจะเรียกว่าทุกเพศทุกวัยรู้จักเรารู้จักเราในฐานะเราเป็นต่อไปวอกกลายเป็นชื่อของผมไปแล้วสักกลินกลายเป็นชื่อของพี่เจี๊ยบไปแล้วพี่อู๊ดนี่ชื่อพี่อู๊ดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือไปไกลจนถึงขั้นว่าเริ่มมีเด็กชื่อเป็นต่อชื่อพอใจครับเริ่มมีตัวละครของละครเรื่องอื่นที่ตั้งชื่อหมาชื่อแมวเป็นตัวละครเป็นต่อ เป็นต่อหนออะไรเงี้ยไปแล้วใช่ในความสนุกของการทำงานในเป็นต่อครับอันนี้ผมอยากรู้ในฐานะคนดูนะบทอ่ะมันตามนั้นเลยปะหรือพี่สดกันมุกต่างๆเนี่ยมันตามนั้นฮะมันตามนั้นเพราะว่าเราคิดกันมาแล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่เติมบางอันเนี่ยมันจะเติมจากการที่เราแบบเล่นๆกันแล้วก็เฮ้ยงั้นเติมอันนี้ระหว่างซ้อมอย่างเงี้ยจะมีแล้วก็ไอ้ที่จะปล่อยจริงๆจะไปท้ายฉากที่โอเคหมดบทกูแล้วนะกูจะเล่นแล้วกูซัดกันไปต่ออะไรเงี้ยก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโดย 80% คือบทเขียนบทขึ้นมาเป็นต่อเคยโดนคอมเมนต์อะไรที่ในแง่เนกาทีฟบ้างไหมถ้านอกเหนือจากที่พี่เกลือเราเคยแบบเรื่องไม่สนุกมันไม่ดีมันมีตลอดเวลาครับคือแน่นอนเราทำละครเนี่ยเราจะได้รับกระแสตอบรับจากคนดูตลอดช่วงนั้นเนี่ยมันแน่นอนเป็นช่วงการเข้ามาของโซเชียลด้วยนะครับ Facebook เพิ่งมีครับพันทิปตอนนั้นก็คือจะแบบอ่านพันทิปกันพวกคอมเมนต์ละครก็จะไปอยู่ในพันทิปครับแล้วเวลาด่าเขาด่าแรงมากบางทีด่าเขาด่าดันเป็นกระทู้แนะนำ อะไรอย่างเงี้ยก็มีเราก็แค่ฟังครับบางทีเห็นว่าเอ้ยรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโป๊ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมานั่งฟังว่าในความรู้สึกนั้นมันแปลว่าเรทเส้นของคำว่าพอดีของแต่ละคนมันไม่เท่ากันแล้วก็ต้องบาลานซ์มันให้ได้ด้วยวิธีปรับลดลงครับอย่างเช่นเฮ้ยเดทติ้งซีนเยอะไปละถึงแม้ว่าคนจะมีคนส่วนหนึ่งเฮก็จริงแต่เรากำลังจะเสียคนส่วนหนึ่งไปนะครับ3-4 ตอนนี้ตัดเดทติ้งซีนลงเลยแล้วหลังจากนั้นค่อยๆผ่อนให้มันเบาลงลดเพดานของเซ็กซี่ซีนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบคนรู้สึกว่าโอ้พูดจารุนแรงก็ต้องเริ่มลดอะไรเงี้ยเราก็ฟังตลอดเวลาแหละครับอย่างเช่นแบบตบหัวมีช่วงนึงตบหัวไม่ใช่ตบหัวตบหัวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยย้อนกลับไปเป็นต่อน่าจะเป็นเรื่องแรกๆไหมพี่ที่แบบเป็นซิทคอมแล้วพูดเขาเรียกอะไรครับพูดแทนตัวเองว่ากูมึงโน่นนี่นั่นหรือมันมีอยู่แล้วแต่เพราะจริงๆมันก็ถ้าเกิดเราย้อนกลับไป20 ปีที่แล้วตอนนั้นทีวีมันยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นทีวีดิจิตอลถูกปะครับแล้วมันก็ยังเซ็นเซอร์อะไรมันยังรุนแรงอยู่คือเอาตรงๆจริงๆกูมึงเนี่ยฮะพูดได้มานานแล้วอย่างพวกละครที่เป็นตลาดอะไรอย่างเงี้ยอีนี่บึ้งอย่างงั้นอย่างงี้เนี่ยมันอยู่ในตลาดไงมันอยู่ในเรานึกถึงละครยาวเซตอัพที่พูดกูมึงส่วนใหญ่จะอยู่ในตลาดบ้านอยู่ในอะไรอย่างงี้ลำยองซึ่งเราอยู่ในยุคที่เราบอกว่าคำศัพท์นี่มันถูกใช้ในเมืองอ่ะแล้วเราก็ใช้มาในเมืองแค่นั้นเองเพราะว่าพอเป็นละครอ่ะพอเป็นเซตอัพในเมืองว่าแต่ก่อนยุคละครยาวอย่างเงี้ยนึกถึงพอในเมืองเขาจะเริ่มแบบคุณชั้นอย่างเงี้ยเพราะมันมีเต็มไปด้วยพระเอกนางเอกไงผมคุณอย่างนั้นอย่างงี้ใช่แต่เนี่ยพอเราเป็นเพื่อนอ่ะเริ่มแบบคุณเป็นต่อครับผมอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ได้จริงอ่ะคือไม่ใช่ว่าเราพยายามจะยัดคำว่ากูมึงนะครับคือเรารู้สึกว่านายเป็นต่อนายทำอย่างงี้มึงสนิทกันจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงมันไม่ได้มันก็ต้องเป็นกูมึงแค่นั้นเองครับใช่คำชมที่ได้รับมากที่สุดจากเป็นต่อที่พี่ได้รับมาหรือทีมได้รับมาโอ้โหตอนนั้นไม่รู้เลยครับคือรู้อีกทีคือก็แบบก็คนก็จะเดินมาบอกว่าชอบตลกมากเลยชอบมากเลยอะไรเงี้ยหรือแบบบางคนก็บอกว่าเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยดูทีวีมานานแล้วก็กลายเป็นมาติดเป็นต่ออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นผมมีคำถามส่วนตัวอยากถามพี่เกลือมากเลยครับแต่ละตอนนะครับพี่ครับพี่ไปหาพริตตี้มาใช่มันยังมีเดี๋ยวใครเป็นไอเดียเริ่มต้นในการที่จะเริ่มเอาน้องๆเหล่านี้เริ่มเข้ามาอยู่มีบทบาทในเป็นต่อเราคุยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฮะเราคุยตั้งแต่เดทติ้งซีนเนี่ย
หนึ่งคือการทำงานเนี่ยผมบอกพี่โนว่าเรื่องเนี้ยเราทำงานแบบมีความสุขนะเราอยากเห็นอะไรเราก็ต้องได้เห็นไง ก็คือเราชอบอะตอนนั้นเราคือต้องมีผู้หญิงสวยๆถูกไหมแล้วแบบพระเอกมาจีบแล้วผู้หญิงไม่สวยได้ไงอะผู้หญิงไม่เข้ามาอยู่กับพระเอกแล้วแบบถ้าไม่ได้คนก็บอกพระเอกแบบโอ้โหไม่ได้เรื่องไม่คูลเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยมีหน่วยงานสเกาต์ของเราที่จะอยู่ในแวดวงพิตตี้แล้วเขาก็จะสเกาต์เลยมีหน้าที่สเกาต์อย่างเดียวใครเป็นคนเลือกมันโดนทุกตัวไงพี่ไม่ใช่หรอกประเด็นคนสเกาต์คนแรกของเราเป็นทอมด้วยนะชื่อเดะใช่คือตอนแรกก็เป็นแบบผู้ช่วยต่างๆนานาผู้ชายมาแล้วก็เริ่มหาของเราที่เราแบบเฮ้ยน้องคนนี้เคยมาเล่นชอบคนนี้สวยเนี้ยเอารูปมาดูคนนี้สวยก็เอามาพอเริ่มหมดปั๊บเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันต้องมีทีมแล้วมันต้องมีจริงจังแล้วคนแรกเราเป็นทอมคนหนึ่งชื่อเดะแล้วเดะเนี่ยมันเป็นคนที่มันมีเซนส์อะเซนส์ดีอย่างเงี้ยเวลามันมองใครแล้วแบบพี่คนนี้เนี่ยแล้วพอมาได้จริงไม่เพราะพิตตี้สวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะในเป็นต่อเพราะมันต้องแสดงไงใช่ครับคำว่าสวยอาจจะยังไม่เท่ากับคำว่ามีเสน่ห์ไหมมันยั่วยวนใจเราไหมผู้หญิงบางคนไม่สวยนะคือถ้าเทียบหน้าต่อหน้าคนนี้อาจจะไม่สวยแต่คนที่พอเวลาพูดด้วยแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเซ็กซี่จังเลยวะอะไรเงี้ยมันเนี่ยความหาตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าผมจำได้ว่าเป็นต่อที่พอมันเดินทางมาสักระยะหนึ่งอะกลุ่มพิตตี้อ่ะเอางี้ผมจะรู้จักน้องๆบ้างไงกลุ่มพิตตี้แม่งคือใครได้ไปเป็นต่อนี่แม่งคือเชี่ยแม่งค่าตัวอัพนะเว้ยพี่ใช่ครับเพราะว่าแล้วมันกลายเป็นอย่างนั้นเลยในช่วงปี4ปี5จะมีน้องพิตตี้เนี่ยส่งใบเรซูเม่เข้ามาเยอะมากแล้วเราก็เลือกคือมีให้เลือกหลากหลายเลยอ่ะจริงเพราะเขารู้สึกว่าแบบมันคือการอัปเกรดใช่เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เป็นต่อเกิร์ลส์อ่ะมันดีอ่ะมันเป็นพอร์ตที่ดีมากสำหรับเขาใช่เพราะผมจำได้ว่าสังคมพริตตี้แม่งคือทุกคนแม่งจะแบบในงานมอเตอร์โชว์แม่งคือถ้าเกิดใครผ่านเป็นต่อมาใช่ค่าตัวแพงเลยใช่แล้วก็เป็นช่วงที่ปี4ปี5ผมไม่กล้าเดินมอเตอร์โชว์อ่ะเดินไปก็ต้องรับไหว้ดีน้องคือพริตตี้ทุกคนก็แบบเดินแล้วนอกฉากมีกระลิ้มกระเหลี่ยกันอย่างนั้นปะไม่เชื่อผมไม่มีไม่ผมเป็นคนเขียนบทผมทำไม่ได้ไงตอนนั้นแต่ช่วงไม่เขียนบทแล้วก็มีสิทธิ์ได้นะคือผมเองผมจะมีความยึดถือของผมอยู่แล้วตอนผมเป็นทีมงานเนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับนักแสดงเพราะว่ามันจะทำงานลำบากเพราะตอนนั้นพุ่มกับด้วยเดี๋ยวปกครองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มีไหมนักแสดงคนอื่นมีไอเตี้ยเนี่ยไอเตี้ยเนี่ยตัวดีไอเตี้ยนี่ตัวดีเลยหน้าจอยังไงหลังจอก็น่าจะประมาณนั้นไม่นะในเรื่องเนี่ยผมกับพี่เจี๊ยบดูจะเป็นคนนี้แบบเรื่องแพรวพราวจีบสาวเก่งนะครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยไอพี่อู๊ดเนี่ยไอเนี่ยตัวแสบนะไอตัวเนี้ยตัวดีนะแล้วเป็นต่อล่ะครับเป็นต่อมันจะเป็นประเภทแบบหนึ่งคือนิ่งจะไม่ค่อยแบบแสดงอาการลุกลี้ลุกลนเท่าไหร่เขาคีปคูลไงเขาคีปคูลอะไรอย่างเงี้ยนี่ส่วนใหญ่เขาจะแบบคือมันถามว่าชาคิดมันเป็นคนเจ้าชู้มันไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้นะครับแต่มันเป็นคนที่แบบพยายามให้คุณค่าความรักแล้วพยายามจะหาแบบความรักตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอเขารักใครเขาจะรักมากแบบรักมากอ่ะรักแบบหมดจิตหมดใจทุ่มให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยจนแบบเป็นต่อเนี่ยมันก็จะขำมากตัวที่ว่ามันจะมีผมมีพี่นกแล้วก็มีชาคิดซึ่งตอนนั้นจะเป็นแบบวัยรุ่นว้าวุ่นกันอ่ะเราก็จะผัดกันมีแฟนก็จะมีเรียงกันไปคนนี้มีแฟนปั๊บแล้วก็อกหักแล้วก็นั่งร้องไห้ปลอบกันแล้วก็มีใหม่แล้วก็อกหักกันอยู่อย่างเงี้ยช่วงตอนแบบหนุ่มๆใช่แล้วมันก็จะไล่กันจริงๆนะเพื่อมันจะเป็นตำแหน่งเลยถ้าคนนี้เลิกกับแฟนปั๊บนะคนต่อไปมึงเตรียมตัวได้เลยอ่ะเหมือนเป็นอาถรรพ์พวกพี่คือเป็นต่อจริงคือจริงๆแล้วพอเวลาเรามีแฟนแล้วเรายังมีความสุขดีอยู่อ่ะเราก็พยายามจะประคองชีวิตคู่เพื่อนไงอย่าเลิกกันนะมึงอย่าเลยครับผมได้ดูตอนไอผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูเหมือนกันไอเป็นต่ออันเซนเซอร์นั่นเขาปล่อยสุดอ่ะใช่อันเซนเซอร์นี่มันมากเพราะเราคิดแล้วนี่ไอ้นี่เขียนเนี่ยทีนี้คือตอนนั้นเราคิดแล้วว่าเอ้ยไหนถ้ามันอันเซนเซอร์เป็นต่ออันเซนเซอร์อ่ะตอนนั้นไลน์ทีวีบอกว่าขอแบบมากกว่าเป็นต่อที่อยู่ในทีวีได้สิครับ ต้องการอยู่แล้วได้สิครับก็เลยโคเวอร์หนัง X เลยไปหาดูไม่รู้มีดูเปล่านะ
ไม่รู้มีรู้ ไม่รู้ นะ ไลน์ทีวีไม่รู้ยัง ไม่รู้ยัง หรือเปล่า แต่ไลน์ทีวีมันไม่มีแล้วไงแต่ว่าตอนนั้นผมยังดู แต่เป็นการทำงานที่สนุกมากเลยผมบอกว่า พี่เราจะทำมันให้แบบสุดแบบระบือเลยนะอะไรเงี้ยบอกได้เลย ก็เลยว่าโอเค เรียกน้องโมเดลลิ่งมาบอกว่าเราจะต้องการบิกินี่อ่ะผู้หญิงนางแบบบิกินี่อ่ะ ไม่ใช่พริตตี้แล้วนะ ไม่ อันนี้คือโมเดลละ โมเดล อ่า เราต้องการ20 คน อืม แล้วเชื่อไหมผมมานั่งดูในเรื่องอ่ะทั้งเรื่องนะฮะผู้หญิงทั้งเรื่องเนี้ยในเป็นต่อเซนเซอร์อะใส่อยู่2ชุด คือชุดบิกินี่กับชุดเมด โคตรตอบสนองเลยอะ โอ้ โคตรสนอง เปิด นี้ กล้องวันแรกทีมงานทุกคนนี่แบบมาครับ จริงคือแบบตื่นเต้นเล่นมันเห็นพลังมวลหมู่ของผู้ชายที่แบบเฮ้ยเราได้ทำเป็นช่างไฟคือแบบกระตือรือร้นมากอะไรอย่างเงี้ยพอวันที่3นะน้องใส่บิกินี่เดินผ่านทีมงานนั่งกินข้าวเบื่อ เนี่ยบอกมันต้องมีวันนี้แหละ วันที่พวกมึงเบื่อเนี่ยเข้าใจยัง เหมือนปรงแล้วเงี้ยเหมือน ตอนเปิดกล้องเนี่ยไอไลน์ทีวีน้องตากล้องมาถามว่าพี่ไม่ตื่นเต้นเหรอบิกินี่แล้วเนี่ยบอกมึงลองอยู่กับเป็นต่อมาแบบเกือบทั้งชีวิตเหมือนกูมึงจะเข้าใจว่ามึงจะไม่ตื่นเต้นกับผู้หญิงแล้วเซ็กซี่เลยอย่างเงี้ยจนวันที่3อ่ะมันนั่งกินข้าวเลยถามว่ามึงเข้าใจกูยัง แล้วแถมก็จะมีการคอลแลบด้วยนะใช่ไหม ใช่ พี่จะมีคอลแลบกับผู้กองเจ้าเสน่ห์ด้วย ใช่ฮะ ใช่ไหมมีการเอาเรื่องอีกเรื่องนึงมาคอลแลบกัน คือตอนแรกอ่ะโปรเจกต์แรกเราไม่ได้บอกว่าจะมีคอลแลบตอนบอกไลน์ทีวีอ่ะแต่ว่า อ่าฮะ ในฉากนั้นมันจะมีตำรวจเข้ามาจัดการกับพวกโจรไง อ่าฮะ ก็เลยคุยกับน้องว่าเฮ้ยตอนนั้นแบบผู้กองปิดไปแล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรักนะเรื่องไหนจะมีตำรวจก็เอาเลยเวลาผู้กองมานะมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีอะไรหน่อยมันก็สนุกดีอะ เป็นต่ออีกผมใช้ว่าอีกพาร์ทหนึ่งนะ ฮะ เป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่แบบ ฮะ โคตรเชี่ย จริงครับ แต่แบบมันสนุกมาก ใช่ สนุกมากจริงๆใน 4-5 ปีแรกการเขียนบทผมเชื่อว่า ตอนที่พี่เกลือเขียนผมเชื่อว่ามันก็มาจากอินไซต์มาจากสิ่งรอบตัวประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะพี่เกลือนะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเป็นต่อที่ผ่านมา20 ปีนะครับสมมติเฉลี่ยวีคละวันปีละ50 ตอน ปีละ50ครับ 1,000 ตอนแล้วนะพี่ ใช่ครับ มันคิดซิทูเอชันกันยังไงอ่ะหมายถึงในช่วงปีหลังๆอ่ะพี่มันไม่ไอ้นี่อ่ะพี่ ปีหลังๆนี่เป็นน้องๆเขียนแล้ว แต่ผมมักจะบอกน้องๆเสมอเนี่ยเจ้านี่ก็จะอยู่ว่าผมจะบอกว่า คือซิทคอมมันไม่ใช่พล็อตที่เราจะต้องมานั่งคิดพล็อตขนาดนั้น แต่ซิทคอมมันคือไลฟ์ผมก็มักจะพาพวกเด็กๆไปใช้ชีวิตอะเวลาผมเขียนบทผมไม่ค่อยเขียนอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ร้านเหล้าอย่างเงี้ย ร้านเหล้าก็มีร้านเหล้าบ่อยมากแล้วนั่งเขียนบทร้านเหล้าอัดคอมกลางเลยตั้งกินเห กินเห ล้า ล้าไปฟังเพลงไป บางที โน่นนี่นั่นไป ไปต่างจังหวัดไปเอาตั้งคอมตั้ง หรือบางทีไปปั่นจักรยานจัดทริปปั่นจักรยานไปนู่นไปนั่นนี่เฮ้ยมาที่บ้านพี่เฮ้ยมานั่งก็ทุกครั้งก็มีจะกินอะไรดื่มแล้วก็นั่งมันคือชีวิตนะฮะเปิดดูทีวีกันบ้างคือช่วงผมอยู่นี่เราอยู่กันทีมบทน้องๆที่อยู่ผมประมาณวันหนึ่งประมาณ10 กว่าชั่วโมงอะแล้วเราจะทำงานกันอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงมั้งที่เหลือแม่งก็จะเริ่มแบบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนอนดูทีวีบ้างอยากพักเอานั่งเล่นเกมบ้างคุยกันไป แต่ในหัวมันต้องคิดถูกไหม ใช่ครับ เพราะว่าหน้าที่ของการพิมพ์บทมันคือเสมียนพิมพ์ดีดหน้าที่ของคนเขียนบทคือคุณต้องประมวลฉะนั้นมันก็จะนั่งไปใช้ชีวิตไปสักพักเที่ยงแล้วยังไม่ทำงานเลยนะไปกินข้าวเอาออกไปกินข้าวกินข้าวกลับมาบ้านนั่งเล่นกันไปจนนู่นอ่ะ พอเที่ยงคืนปั๊บเริ่มง่วงแล้วเฮ้ยมาเอาจริงจังสักทีมา แล้วก็เขียนเสร็จประมาณตี 2อ้าวย้ายไปง่วงละ เป็นประมาณแบบนั้น ประมาณนั้นทุกวันนะฮะทุกวันนะที่เราก็อยู่อะไรเงี้ยแล้วผมก็พยายามจะให้เขาแบบได้เจออะไรใหม่ๆคือการที่แบบน้องมาอยู่ในทีมผมมันจะพยายามให้เขาไปเจอซึ่งบางครั้งก็อาจจะดูโหดร้ายนะบางทีแบบอย่างเช่นแบบน้องๆผู้หญิงมาในทีมเงี้ยผมก็บอกว่าผมพาไปร้านอาหารอีสานแล้วบอกมึงรู้จักตัวเดียวอันเดียววัวไหม ไม่รู้จักพี่ผมก็สั่งเป็นต้มมาทุกคนต้องกิน อะไรเงี้ยแม่งดูเผด็จการนะดูเป็นคนแบบเจ้านายแบบที่แบบเลวมากเลย ฝ่าพี่แกล้งน้องแหละ ไม่ผมอยากให้เขากินแล้วให้เขารู้ว่า คุณชอบหรือไม่ชอบมัน สิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาคือ อย่าปฏิเสธสิ่งที่เข้ามานะรับมันแล้วชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ต้องลองก่อนเนี่ยคือวิธีการหาพล็อตไม่งั้นคุณจะเป็นคนประเภทอ่านเฉพาะสิ่งที่คุณอยากอ่านคุณจะรับสื่อรับข้อมูลได้เฉพาะมุมมอง
คุณจะไม่อยากเข้าไปในสิ่งที่เกลียดจังเลยเรื่องเนี้ยไม่อยากอ่านอ่ะ ฮะ ไปอ่านก่อน ครับ ไปลองก่อนชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึงเนี่ยน้องบางคนก็กินแล้วเฮ้ยพี่เฮ้ยเปิดโลกว่ะอร่อย ครับ บางคนบอกกูจะไม่มีวันกินอีกแล้ว แต่อย่างน้อยมึงได้กินไปแล้ว อ่า แล้วมึงได้รับรู้ไปแล้วว่าความรู้สึกของการไม่ชอบมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็จะพาไปแบบกึ่งบังคับ ไปทำ น้องมันก็จะกลัวมากแล้วเวลาหันไปแล้วว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ในทางปัจจุบันเนี่ยครับ ครับ เป็นต่อมีผมใช้คำว่า เส้นทางมันจะไปยังไงต่อหรือยังไม่รู้เลย หมายถึงว่ามันจะมีจุดจบไหมฮะ ปลายทางของคนเขียนบทที่คิดไว้หรือหัวหน้าหรือมันถูกวางไว้ยังไงฮะ จริงๆผมเค เค ยเขียนตอนจบของเป็นต่อไว้ตอนปี4นะ อืม ผมคิดขึ้นมาตอนที่ผมเขียนถึงปี4แล้วผมแบบ คือเรารู้ว่าเราทำซิทคอมเราจะรู้จักว่ามันจะมีเกิดและมีดับ มันจะต้องมีการจบอะไรเงี้ย ครับ ซิทคอมบางเรื่องมันจบแบบกระทันหันจบแบบเฟดๆอยู่ดีๆก็จบผมไม่ชอบอะเวลาผมทำโปรเจกต์อะไรผมอยากจบมันด้วยความสวยงาม แลนดิ้งสวย ใช่ ตอนนั้นผมคิดไว้เลยอะ ๆอืม คิดเลยว่ามันจะจบแบบไหนเป็นแบบนี้เขียนซีนาริโออะไรอย่างเงี้ยไว้เลยอะ คือมีตอนจบเลยล่ะ ใช่ แต่นั้นเมื่อตอนประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นซีนาริโอนั้นมันไม่น่าใช้ได้แล้ว เพราะว่าพอมันไปเรื่อยๆปั๊บมันกลายเป็นว่าตอนนี้มันกลายเป็นคนดูผูกพันแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากให้เรามีสร้างความสุขให้เขาไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายว่างั้นก็คือชีวิตจริง ๆ แล้วล่ะที่เราคงกำหนดอะไรมันไม่ได้อะเพราะอย่าว่าแต่กำหนดชีวิตตัวละครเลยฮะชีวิตนักแสดงนี่เลยกำหนดไม่ได้เราไม่รู้เลยนะว่า ระหว่างตัวละครกับนักแสดงใครจะไปก่อนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มตรวจเบาหวานตรวจความดันกันแล้ว เพราะมัน20 ปีแล้วนะ ใช่ใช่ ย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมครับขออนุญาตเปรียบเทียบแล้ววันนั้นที่เฮงจบ ครับ มันมีวันจบที่ถูกวางไว้อยู่แล้วปะหรือมันถูกจบไปห้วน มันมีตอนจบที่คือพอเรารู้ว่าโอเคไม่ได้ไปต่อแล้ว เราก็ต้องหาทางแลนดิ้งให้มันจบแล้ว อันนั้นคือเฮง ใช่ใช่ แต่สำหรับเป็นต่อวันนี้เนี่ย เป็นต่อวันนี้ยังไม่มีแลนดิ้งใช่คือเรายังไม่รู้จริงเพราะว่าทุกวันเนี้ยโลกของธุรกิจของละครหรือของซิทคอมมันไม่เหมือนเดิมนะฮะแต่ก่อนซิทคอมเราต่ออายุกันเป็นปี ครับ ๆคือปีนี้รอดปีนี้ต่อไปหรือบางทีเรารู้แล้ว2-3 ปีนี้รอดอะไรเงี้ยแต่ในละครยุคเนี้ยเขาต่ออายุเป็นควอเตอร์ทุกไตรมาสทุก3 เดือน 3 เดือนนี้รอด ซึ่งเป็นต่อเป็นแบบนั้นปะ ทุกวันนี้ละครซิทคอมก็จะเป็นแบบนั้นกันซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะแสดงว่าเป็นต่อเป็นข้อยกเว้น ใช่ใช่เป็นต่อเราก็ยังพอมีว่าโอเคเรามีแอปพลิเคชันซื้อเราไปนะไอชีอีซื้อเราแล้วยังมีลูกค้าอยู่ก็จะพอการันตีได้ว่าปีนี้ได้ปีนี้ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เล่นกันด้วยความรู้สึกที่ว่าเราสบายๆกันแล้วที่ว่ามัน20 ปีแล้วเนาะเราก็แบบเติบโตจนเรียนรู้การจากลากันแบบด้วยความสุขอะตอนเด็กๆเราคงไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องนี้การจากลากันด้วยความสุขมันเป็นยังไงเรารู้สึกการจากลามันคือเศร้าใช่ไหมอะไรเงี้ยเราเป็นทีมนักแสดงเราอะเราพบกับการจากลาเจอกันใหม่แล้วจากลาแล้วเจอกันใหม่จนเราเรียนรู้ว่าการจากลาบางทีมันก็เป็นการจากลาที่สวยงามได้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดจะถึงวันนั้นจริงๆมันก็น่าจะพร้อมกันทุกคนใช่แล้วเราก็ยังคงรู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีความทรงจำดีของชีวิตหนึ่งเราเล่นซิทคอมเรื่องเป็นต่อมันก็มันเติบโตมากับคนยุคหนึ่งเลยนะใช่แล้วมันทำหน้าที่ของมันได้สุดกำลังที่ซิทคอมเรื่องนึงจะทำได้แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับโคตรดีเลยครับแล้วถ้าเกิดเป็นสิ่งที่พราวที่สุดสำหรับการทำซีรีส์ซิทคอมเรื่องนี้ล่ะคือถ้าบอกว่าสิ่งที่คนจะจำผมได้มันก็คือเป็นต่อนี่แหละแล้วผมก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับมันไหมภาคภูมิใจแต่ว่าจริงๆแล้วงานที่ผมภาคภูมิใจอ่ะผมก็ภาคภูมิใจหมดแม้ว่าบางงานที่ไม่ประสบความสำเร็จผมก็ยังยินดีที่ได้ทำมันนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมแบบมีความสุขที่ได้ทำจริงอ่ะอย่างเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ผมทำซิทคอมยินเด่นผมทำซิทคอมสูตรรักชุลมุนซึ่งมันอาจจะเป็นซิทคอมที่ยังไม่ได้โด่งดังมากแล้วมันก็อายุสั้นมากเลยแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมทำมันด้วยหัวใจเลยแล้วผมก็มีความสุขอะกลับไปดูอีกก็ยังรู้สึกว่าผมชอบมันอะผมไม่เคยเสียใจที่ได้ทำมันเลยอะไรเงี้ยแสดงว่าทุกเรื่องก็คือเราสนุกกับมันตั้งแต่ตอนที่เราได้เริ่มทำแล้วใช่ครับเพราะผมเป็นคนที่ถ้าผมไม่สนุกอะผมเขียนไม่ได้คือถ้าผมไม่ได้มีแพชชั่นในการเขียนมันขึ้นมาผมไม่รู้ผมจะไปเขียนยังไงอะเพราะทุกครั้งที่ผมจะเขียนอะไรสักอย่างผมจะถามตัวเองว่าผมอยากทำมันไหมผมอยากทำไหมถ้าไม่อยากผมก็จะไม่เขียนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างแรกคือ1เรามีความสุขจริงๆใช่ไหมที่การเขียนเรื่องนี้2
คนดูเขาได้อะไรจากสิ่งที่เราเขียนที่จริงไหมวะอะไรเงี้ย ถ้าเราสนุกอย่างเดียวแต่คนดูไม่ได้อะไรก็มันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้างั้นผมถามเลยได้ไหมว่าจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเป็นต่อถ้านอกเหนือจากความบันเทิงนะครับทางเป็นต่อหรือตัวพี่เกลือเองเราอยากให้อะไรกับคนดูในความเป็นต่อจริงๆเป็นต่อมันจะมีแง่คิดของมันสอดแทรกอยู่ในทุกตอนอยู่แล้วซึ่งแต่ละตอนมันอาจจะเป็นประเด็นแตกต่างกันไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของไลฟ์คือชีวิตที่เราเจออย่างนี้แล้วเราได้อะไรถูกไหมฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกคือจริงๆแล้วความผูกพันของคนความรักเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะความรักเนี่ยสำหรับมนุษย์มีคุณค่ามากนะมันมีคุณค่ามากพอที่คุณจะต้องตามหามันทั้งชีวิตอ่ะฉะนั้นก็อย่าหยุดที่จะตามหามันก็จงหาความรักดีให้กับตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นทั้งล็อกไลน์ของเป็นต่อใช่ครับแล้วก็เป็นข้อคิดของเรื่องนี้ด้วยใช่ซึ่งแล้วแต่ละตอนก็มีตอนปีกย่อยที่บางทีเราไปเจอเรื่องนี้มาแล้วเรารู้สึกยังไงแล้วเราคิดว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้มันก็จะแยกไปแตกแยกกันออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่พอมานั่งฟังพี่เกลือเล่าแบบเนี้ยหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะมันเราก็แบบโอเคด้วยความเป็นต่อคือแม่งแล้วเราเป็นคนทำงานแล้วโตมากับยุคนี้มันอินอยู่แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราก็รักมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมซิทคอมเรื่องนี้มันสนุกจังเลยวะมันฮิตจังเลยวะแต่ที่สงสัยไปมากกว่านั้นวันนี้คือเชื่อทำไมซิทคอมเรื่องนี้มันอยู่ได้นานขนาดนี้วะแต่พอพี่เกลือเล่าแล้วค่อยผูกทีละเรื่องทีมเบื้องหลังมาจากชีวิตจริงประสบการณ์การคิดความสนิทระหว่างคนเบื้องหลังกับทีมนักแสดงแล้วก็การหาคาแรคเตอร์ที่เหมาะสมคือผมว่าพอมันอย่างเงี้ยมันเริ่มมองเห็นว่าทำไมเป็นต่อถึงฮิตวะส่วนหนึ่งผมเชื่อว่ามาจากดวงครับที่เราจะได้มารวมกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อตลอดนะผมรู้สึกว่าแม้ต่อให้เราคิดเยอะๆมากแต่ถ้ามันไม่มีดวงที่มันจะแต่ก็จริงนั่นน่ะมันก็จะยากไงแต่อันนี้มันเราเจอกันด้วยแบบโชคชะตาพาพวกเรามาเจอกันแล้วมันพอดีอ่ะมันก็เลยถือว่าโอเคขอบคุณพี่เกลือมากๆขอบคุณจริงๆคือเรื่องเป็นต่อเนี่ยอย่างที่พี่เกลือบอกอะว่ามันยังไม่รู้นะว่าจุดจบจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงหรือทีมเบื้องหลังหรอกผมว่าคนดูเราเองแฟนๆเป็นต่อก็น่าจะเรียนรู้กับเรื่องการจากลาอย่างสวยงามเหมือนที่พี่เกลือบอกได้เหมือนกันใช่ผมเชื่อแบบนั้นแต่อันนี้ขออนุญาตถามพี่เกลือส่งท้ายนิดนึงพี่เกลือบอกตอนแรกว่าตอนนี้ก็คือมาทำเบื้องหน้าอย่างเดียวแล้วไม่เสียดายอ่ะพี่หมายถึงว่าคำว่าไม่เสียดายผมหมายถึงว่าไม่เสียดายสกิลไม่คันไม้คันมือไม่มีหลายคนถามแล้วก็มีหลายคนพยายามจะขอให้เรากลับไปเขียนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าขอเก็บรวบรวมอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยอยากลองใช้ชีวิตในแบบที่คือผมเป็นคนเขียนบทมาหลายสิบปีมากแล้วก็เหมือนชีวิตเราอ่ะมันเหมือนเราเอาเรื่องชีวิตของเราไปเล่าจนความน่ากลัวของการเป็นคนเขียนบทคือคนดูจะถามว่าเรื่องต่อไปเป็นไรมีเรื่องต่อไปไหมอะไรเงี้ยมันสร้างความกดดันให้เราไปเรื่อยๆเหมือนกันจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าพอเรามาทำพิธีกรรู้สึกเราได้พักผ่อนคลายบ้างที่เราว่ายังไม่มีเรื่องเล่าครับ อะไรอย่างเงี้ยไปเก็บเรื่องราวในชีวิตมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าพอเราเติบโตขึ้นเราเริ่มอยากจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่อยากจะเล่าในอีกแบบนึงแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรามีฐานะเป็นนักเล่าเรื่องเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ในฐานะพิธีกรมันก็เป็นการเล่าเรื่องอีกแบบนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็สนุกพอๆกับเขียนบทนะฮะเพราะว่างานพิธีกรมันเหมือนเป็นงานที่ผสมความเป็นผู้กำกับนักแสดงคนเขียนบทไว้ในคนเดียวกันใช่ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสนุกกับตรงนี้ใช่ครับใช่สุดท้ายผมขอท้ายนิดเดียวครับผมขอแปลงร่างเป็นวอกปุ๊บ แล้วบอกอะไรกับคนดูของผมหน่อยเกี่ยวกับเป็นต่ออะไรก็ได้ที่รักจ๋า รักกันอย่างนี้นานๆนะจ๊ะหวังว่าจะได้เจอกันนะจ๊ะเย็ดเปียด ขอบคุณมากครับพี่เกิดขอบคุณครับก็คุณเคยอยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร